จริงนะคะหมู่บ้านใส่หมูใช่ไหมต่อเลยนะโอ้โหจริงนะคะหมู่บ้านนะเนี่ยเจ๊มาม่านี่ของเจ๊ใช่ไหม เออ งั้นเดี๋ยวผมต้มมาม่าก็ได้ เออ เริ่มหิวแล้วแหละ ต้องเป็นไข่เจียวว่างั้นเถอะอยากเราเป็นไข่เจียวต้องใส่มาม่าไปเลยถูกไหมต้มมาม่าต้องต้มเลย ต้มแยกขอน้ำกินหน่อยดิพี่เฟย์เหมือนพ่อหนูเลยชอบทำตัวอย่างเงี้ยทำใส่แม่อย่างเงี้ยตลอดแย่แม่เก่งใส่พริกไหมใส่พริกไหม ใส่พริกไหมใส่จ้า ใส่พริกมาม่าไง เอาใส่พริกมาม่าใช่ไหม จ้าไม่ว่าอย่างเดียว พริกทำไม ไอ อ่ะ เบย์ช่วยผัดเป็นแว่นๆ
ต้องให้พี่เบย์ดูว่าหั่นไหม นี่อะไร โอเคหั่นเป็นแว่นๆอ่ะใส่ต้ม แค่ผมมาม่าจ้ะ อยาก แล้วแกะผมมา อ๋อไปทานไข่เหรอมีดสั้นหั่นมือเดียว โอเคอย่าเล็กมากเนาะแค่นี้ก็ได้โอเค โอ้โหเด็กถ้าเป็นอีโต้จะสะใจมาก ตาม กับเบย์คอยถือให้หน่อย โอ้น้ำข้นน้ำข้นดีนะซื้อแบบน้ำใสมา เอาแบบสำหรับคนที่ ใส่เกียร์ เอาหมดแล้ว ว่า ขอไข่มั้ยไข่มั้ยไข่ชีสฝรั่ง อะไรที่หนักนะ ชีสฝรั่งไหม ไม่มีเดี๋ยวมาเมื่อวานซื้อมาเลย มีค่ะชีสฝรั่งมี ที่ไหน ในรถในกระบะ เราระวังรถ อ่ะขอสดๆเจาะแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้หม้อไฟมาดีไหม ชีสฝรั่งมาเราเบย์หันมา